ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าท่านสามารถทำให้สุขภาพดีไปจนถึงระดับจิตวิญญาณได้เพียงแค่ทำให้สมองและลำไส้เชื่อมต่อกันทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวของ gut feeling ไหมครับที่เป็นสัญชาตญาณที่มันมาจากในท้องของเราซึ่งจากการศึกษาวิจัยค้นพบแล้วว่าลำไส้เป็นสมองที่2ของมนุษย์หรือ gut brain axis ครับทั้งสารแห่งความสุขอย่างเซโรโทนินก็ถูกผลิตในลำไส้ถึง 95% และสารอย่างโดพามีนก็ยังถูกผลิตในลำไส้อีก 50% หากท่านดูแลสมองและลำไส้เป็นอย่างดีร่างกายจะตอบแทนท่านด้วย gut feeling ที่เที่ยงตรงและทุกท่านลองคิดดูสิครับหากท่านดูแลสุขภาพลำไส้ดีชีวิตจะดีขนาดไหนหากสมองที่2หรือ gut brain axis ของท่านได้รับการดูแลจิตวิญญาณของท่านก็จะดีตามไปด้วย Amio Manifest อาหารเสริมบำรุงสมองและลำไส้ด้วยสูตรของ Spiritual Science หรือวิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณที่จะทำให้ลำไส้คลื่นสมองและจิตวิญญาณของท่านรวมเป็นหนึ่งเดียวกันทุกท่านสามารถดูรายละเอียดที่ description ได้ครับหรือ line at amyours.bkk ทุกท่านครับผมมีสิ่งหนึ่งอยากจะบอกทุกท่านไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรอยู่ในชีวิตนะครับความรู้สึกแย่สภาวะมืดไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามเกิดขึ้นมาจากสิ่งเดียวครับแค่สิ่งเดียวและถ้าคุณผู้ฟังเอาชนะสิ่งนี้ได้ท่านจะค้นพบความสุขไปทั้งชีวิตท่านจะค้นพบความสงบท่านจะอยู่เหนือทุกปัญหาสิ่งนั้นคืออะไรรู้ไหมครับอีโก้ครับในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กัน A New Earth ก่อนอื่นเลยวินาทีที่ผมกำลังสื่อสารกับทุกท่านอยู่ในตอนนี้นะครับผมคือเพื่อนหรือพี่น้องที่หวังดีที่สุดกับท่านเพราะหลายครั้งปัญหาของเรามาจากการยึดติดในอีโก้ของตัวเองแค่เจ้าอีโก้เนี่ยแหละครับมันก่อให้เกิดปัญหามันก่อให้เกิดความขัดแย้งมันก่อให้เกิดวิกฤตต่างๆหรือผลลัพธ์ที่ท่านไม่พึงปรารถนาเพราะอีโก้ทั้งหมดเลยหากคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ The Power of Now ได้ผมเชื่อว่าทุกท่านจะเข้าใจสิ่งนี้กันดีและเหมือนจักรวาลนำพาให้ผมมาเจอหนังสือเล่มนี้ครับของคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่เป็นปรมาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ผมเคารพนับถือมาก A New Earth ผมจะมาขยายซีโนนิมหรือขยายความคำว่า A New Earth ก่อน Earth แปลว่าอะไรครับแปลว่าโลกใช่ไหมครับโลกคือสิ่งที่เรามองเห็นรอบๆอยู่หรือเรียกว่าโลกกายภาพIf you create a new heaven, you will have a new earth. หากท่านสร้างสวงสวรรค์ใหม่ได้โลกใหม่จะบังเกิดพูดตามผมนะครับหากท่านสร้างสวงสวรรค์ใหม่ได้โลกใหม่จะบังเกิดและสวรรค์ในที่นั้นไม่ได้อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ตัวเราหนังสือเล่มนี้คือที่มาที่ไปนะครับ A New Earthเราจะมาเข้าสู่บทเรียนกันครับต่อจากนี้คำถามที่สำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือทำไมผมถึงกล้าดีมากเลยที่มาบอกว่าทุกปัญหามันเกิดขึ้นมาจากอีโก้หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกท่านจะได้คำตอบไปครับเรามาเริ่มที่ chapter 1 กัน chapter 1 The Flowering of Human Consciousness เราจะมาเริ่มการเบ่งบานจิตสำนึกอันมหัศจรรย์ของมนุษย์ครับคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่ครับเริ่มถึงเรื่องนี้ครับมนุษยชาติจุดดั้งเดิมของเราล้วนแล้วเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดีงามครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองหลับตาแล้วจินตนาการถึงดอกไม้ดอกหนึ่งเมื่อดอกไม้มันได้เติบโตขึ้นมาจากการเป็นเมล็ดหรือเติบโตขึ้นมาจากลำต้นของต้นไม้นะครับเมื่อมันได้รับแสงเมื่อมันได้รับอาหารมันก็เริ่มผลิบานดอกไม้เปรียบเสมือนตัวแทนของความสวยงามถ้าเป็นดอกไม้ทั่วไปนะครับซึ่งดอกไม้ถ้าถามตรงๆมันฝืนตัวเองที่จะบานออกมาไหมครับมันไม่ได้ฝืนครับมันแค่บานถูกต้องไหมครับดอกไม้ไม่ได้ฝืนที่กำลังจะโตมันโตตามธรรมชาติของมันเองสิ่งนั้นเปรียบได้เสมือนตัวตนอันดั้งเดิมของมนุษย์ครับเมื่อมนุษย์สามารถเข้าถึงสภาวะที่เป็น normal state หรือถ้าเป็นหนังสือเล่มนี้จะเรียกว่าจิตเดิมแท้นะครับเราจะเติบโตเราจะเบ่งบานตามช่วงเวลาและมันสวยงามเปรียบเสมือนดอกไม้ดอกหนึ่งเลยและนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของเราครับ
นี่คือสิ่งที่คุณเอ็กฮาร์ท ทอลเลเชื่อมั่นเสมอมาและมันเป็นความจริงอย่างยิ่งแต่ในตอนนี้ครับเราห่างไกลจากการอยู่ใน normal state หรือจิตเดิมแท้มากๆเพราะอะไรณเวลานี้ที่ทุกท่านกำลังฟังคลิปนี้อยู่มนุษยชาติกำลังอยู่ในจุดวิกฤตของการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกการเปลี่ยนแปลงนี้มีความจำเป็นต่อการอยู่รอดและการเจริญรุ่งเรืองต่อมนุษยชาติความทุกข์ทรมานของมนุษย์เกือบทั้งหมดมาจากจิตใจที่ยึดติดกับอีโก้สำหรับพาร์ทนี้ผมจะขอเปลี่ยนจากคำว่าอัตตาเป็นอีโก้นะครับเผื่อบางท่านเข้าถึงคำนี้มากกว่าอีโก้เกิดขึ้นจากอะไรมันเกิดขึ้นจากการระบุตัวตนความคิดและอารมณ์รวมไปถึงสถานการณ์ภายนอกการยึดติดเหล่านี้นำไปสู่การแปลกแยกจากมนุษยชาติและธรรมชาติครับเพราะการยึดติดกับอีโก้เลยนี่คือปฐมบทของส่วนแรกในหนังสือเล่มนี้เรามาเริ่มที่ข้อแรกกัน Our inherited dysfunction ความผิดปกติแห่งวิถีชีวิตหากคุณผู้ฟังเข้าใจสิ่งนี้ครับทุกท่านจะเห็นเลยว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้มนุษย์ไม่สามารถกลับเข้าไปอยู่ใน normal state หรือจิตเดิมแท้ได้มันมีอะไรมาขัดขวางกระบวนการที่จะทำให้เราเบ่งบานอย่างสมบูรณ์แบบกันสิ่งเหล่านี้บางทีมันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่ท่านคิดครับและตอนนี้ท่านก็อาจกำลังเจออยู่เรามาเริ่มกันหากท่านไม่เข้าใจสิ่งนี้ท่านจะต้องถูกสังคมและโลกมายาทำร้ายและหลอกลวงท่านไปทั้งชีวิตผมจะอ่านประโยคหนึ่งให้ฟังนะครับสังคมกำลังหลอกให้ท่านมุ่งความสนใจและความสำเร็จไปที่โลกภายนอกจริงหรือไม่จริงมีแค่ท่านที่รู้คำตอบนะครับสังคมกำลังประโคมข่าวร้ายที่มนุษย์เสพติดและหลายครั้งมันเป็นข่าวปลอมจริงหรือไม่จริงครับลองถ่ายโซเชียลมีเดียดูครับแล้วท่านจะรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดผมกำลังสื่ออะไรความขัดแย้งหรือโทสะคือสิ่งที่ทำลายความเป็นอยู่ของพวกเราแต่ก็ดูเหมือนว่ามนุษย์เกิน80หรืออาจจะ 90% บนโลกนี้ยังตกเป็นทาสของอีโก้จริงหรือไม่จริงครับถ้าทุกท่านตอบว่าจริงหมดเลยเรามาดูกันว่าแล้วต้นเหตุที่มาที่ไปของมันมาจากอะไรอีโก้คือต้นเหตุเดียวที่ทำให้ท่านเป็นทุกข์อีโก้ชอบที่จะยึดติดโดยเฉพาะความเชื่อที่ฝังแน่นเช่นศาสนาครับพอถึงตรงนี้หลายท่านจะเริ่มมีคำถามแต่ผมขอย้ำอีกครั้งครับวินาทีนี้ตัวผมไม่ได้มาในฐานะอินฟลูเอนเซอร์แต่ผมมาในฐานะเพื่อนและพี่น้องของท่านและผมคือคนที่หวังดีที่สุดกับท่านในวินาทีนี้ผมเลยขอให้เราทุกคนรวมถึงตัวผมด้วยวางทุกความรู้ที่มีแล้วค่อยๆฟังไปหรือเรียนรู้ไปด้วยกันอีโก้มันชอบที่จะยึดติดการยึดติดว่าเราเป็นคนชาตินี้เรานับถือศาสนานี้เรามีความรู้และความเชื่อแบบนี้อีโก้มันชอบอะไรแบบนี้มากครับยิ่งเรายึดติดและเอามาเป็น identity หรือตัวตนของเรามากเท่าไหร่เมื่อมีคนมาเห็นต่างหรือขัดแย้งกับความเชื่อของเราสิ่งที่อีโก้จะทำมันจะตื่นขึ้นมาแล้วก็ส่งพลังงานความโกรธมาให้แก่ท่านแล้วสิ่งที่เราตอบสนองจากนั้นก็คือปรนนิบัติกับคนที่เห็นต่างเรากับว่าเขาเป็นศัตรูจุดเริ่มต้นมาจากอีโก้ครับเอาล่ะครับอีโก้ชอบที่จะได้รับการสนใจและมันจะทำให้ร่างกายรู้สึกอยากอาละวาดเมื่อมันไม่ได้รับการตอบสนองยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผมต้องการอะไรบางอย่างจากคนรักของผมแล้วคนรักของผมตอบสนองไม่ได้สิ่งแรกที่มันจะเกิดขึ้นก็คือความโกรธความผิดหวังความเศร้าเสียใจซึ่งจริงๆแล้วปัญหาไม่ได้อยู่ที่อีกฝ่ายอีโก้ของตัวผมเองครับแล้วคุณผู้ฟังเคยไหมครับคาดหวังให้ใครบางคนทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่พอเขาไม่ได้ตอบสนองความคาดหวังเราโกรธเราอยากจะไปบังคับเขาปัญหาจริงๆมาจากเขาหรือมาจากเราอีโก้ใช่ไหมครับทุกท่านและพอถึงตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ฟังรู้จักเจ้าสิ่งนี้มากขึ้นไปอีกขอเดิมพันครับถ้าทุกท่านเอาชนะแค่เจ้าอีโก้ได้ปัญหาเกือบ 100% ในชีวิตจะหายไปเลยวิธีแก้หรือวิธีจัดการอีโก้ที่ดีที่สุดคืออะไรเรามาตั้งคำถามกันหากอีโก้มันมีอยู่มันน่าจะมีประโยชน์หรือเปล่าแล้วหากมันก่อให้เกิดผลเสียขนาดนั้นจักรวาลจะสร้างอีโก้มาทำไมเรามาเริ่มสิ่งนี้ครับข้อที่2 The Arising New Consciousness
คุณเอ็กฮาร์ท ทอเล่ได้กล่าวถึงการตื่นรู้แห่งดินแดนใหม่หากเราเอาทุกคำสอนทุกปรัชญาที่ผู้นำหรือศาสดาได้สอนไว้คำสอนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดและศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดคือการอยู่กับปัจจุบันครับเพราะอะไรการอยู่กับปัจจุบันมันถึงสำคัญตรงนี้น่าสนใจมากครับทุกศาสดาทุกผู้นำทางจิตวิญญาณต่างเน้นย้ำถึงสิ่งนี้เขากล่าวเอาไว้นะครับในหนังสือเล่มนี้เขียนเอาไว้ว่าสิ่งเดียวที่มนุษย์ต้องเริ่มทำเพื่ออยู่เหนือพลังงานมือทั้งปวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าอีโก้ก็คือการสร้างสภาวะแห่งปัจจุบันครับอีโก้ไม่ชอบปัจจุบันและปัจจุบันอีโก้ไม่สามารถสัมผัสได้จักรวาลมีพลังงานเติมให้เราอยู่ตลอดเวลาเพียงแค่ว่าเราลืมเปิดประตูให้พลังงานนั้นเข้ามาซึ่งการยึดติดในอดีตหรือการกังวลในอนาคตคือการปิดประตูไม่ให้จักรวาลส่งพลังงานเข้ามาแน่นอนครับตรงนี้มันดูเป็นนามธรรมมากเลยแต่ทุกสรรพสิ่งในโลกล้วนเป็นพลังงานบางครั้งก็มองไม่เห็นจริงไหมครับเหมือนไฟฟ้าเลยพลังงานที่เกาะกลุ่มกันแน่นๆก็ก่อให้เกิดอนุภาคก็กลายเป็นของแข็งกลายเป็นของเหลวซึ่งแน่นอนครับตัวผมหรือสิ่งรอบๆตัวผมเป็นอนุภาคแต่มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างเช่นความว่างเปล่าที่พลังงานมันวิ่งวนอยู่จักรวาลนี้มันจึงลึกลับเหลือเกินแล้วการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยแหละครับคือการเปิดประตูรับพลังงานมาจากสิ่งที่อยู่เหนือกว่าเราใช้คำนี้แล้วกันนะครับบางท่านจะเรียกว่าพระเจ้าธรรมชาติแต่ผมจะขอใช้คำว่าจักรวาลแล้วกันทีนี้แหละครับการยึดติดและการหมกมุ่นคือการปิดประตูแห่งพลังงานนะครับและเจ้าอีโก้เนี่ยแหละครับคือต้นเหตุที่ทำให้เราเดินไปปิดประตูและเราก็รู้สึกเครียดรู้สึกว่าพลังงานชีวิตทำไมมันน้อยเหลือเกินยังจำหนังสือ Power vs Force ได้ไหมครับยิ่งพลังชีวิตน้อยก็ยิ่งเท่ากับความตายมากขึ้นเท่านั้นความละอายความโกรธความอิจฉาความแค้นล้วนคือการปิดประตูแล้วพลังงานชีวิตก็ถดถอยลงทั้งสิ้นอันนี้คือข้อที่2นะครับผมใบ้ไว้แล้วนะครับว่าการอยู่กับปัจจุบันคือวิธีแรกแต่ยังมีวิธีอีกเพียบเลยครับเรามาที่ข้อที่3 spirituality and religion ข้อนี้คือเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากที่สุดแต่เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาพูดคุยกันมากที่สุดและผมจะต้องวางทุกความเชื่อให้หมดเพื่อที่จะพูดสิ่งนี้ครับทุกท่านเรามาเปิดใจคุยกันศาสนามีไว้เพื่อให้คนตื่นรู้หรือมีไว้เพื่อให้คนยึดถือและต่อต้านความแตกต่างระหว่างเพื่อนมนุษย์อีกครั้งหนึ่งนะครับศาสนามีไว้เพื่อให้คนตื่นรู้หรือมีไว้เพื่อให้คนยึดถือและไม่ยอมรับความแตกต่างระหว่างเพื่อนมนุษย์เรามาเริ่มสิ่งนี้กันครับนี่คือสิ่งที่คุณเอ็กฮาร์ท ทอเล่เขียนขึ้นมาและเป็นสิ่งที่มันจะมีอิทธิพลกับชีวิตของพวกเรามากต่อจากนี้ถ้าคุณผู้ฟังเคยได้เรียนประวัติศาสตร์นะครับแน่นอนสงครามมักจะเป็นสิ่งแรกๆที่ถูกพูดถึงสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานมากที่สุดคือสงครามเกี่ยวกับอะไรครับศาสนาเกือบ 2-3 ศตวรรษเลยใช่ไหมครับการขัดแย้งที่ก่อให้เกิดหายนะได้ทันทีก็เกี่ยวข้องกับศาสนาหรือแม้หากเรามาลองถอดฟิลเตอร์ออกแล้วมันลองมองดูจริงๆการกดขี่หรือต่อต้านทางมนุษยธรรมก็อาจยังมีอยู่ในศาสนาเพียงแค่ว่าจะเบาหรือจะหนักคุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับผมเองก็ไม่รู้คำตอบแต่เราจะมาไขความจริงกันเราจะเห็นมนุษยชาติใช้ศาสนาเป็นสิ่งที่สะท้อนอีโก้ของตนเองโดยลืมจุดมุ่งหมายอันแท้จริงที่ผู้เป็นศาสดาได้สร้างขึ้นมาและที่สำคัญครับการยึดติดกับความเชื่อการยึดติดกับความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนามันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ใช่ไหมครับมันจะเกี่ยวกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเจ้าสิ่งนี้แหละครับอีโก้ชอบเหลือเกินตรงนี้จะไม่ได้อยู่ในสคริปต์ผมจะเล่าให้ทุกท่านฟังหากคุณผู้ฟังได้ดูเรื่องของสื่อความรู้ต่างๆนานามันจะมีเรื่องที่ขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลาเลยผมเชื่อในสิ่งนี้ผมนับถือในสิ่งนี้สิ่งที่คุณสอนออกมาขัดแย้งกับความเชื่อของผมดังนั้นคุณผิดอีกฝ่ายอาจจะผิดจริงๆก็ได้ครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแน่ๆก็คือมันเกิดสภาวะของการยึดติดในความเชื่อของตัวเองแล้วการยึดติดนี้มันจะทำให้มนุษย์ไม่สามารถก้าวข้าม
ตัวตนเดิมของตัวเองได้การวิวัฒนาการมันก็จะไม่เกิดนั่นเองครับซึ่งสิ่งนี้สำคัญมากคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่ย้ำถึงสิ่งนี้ศาสนาแท้จริงแล้วมีไว้เพื่อให้ตื่นรู้และมีไว้เพื่อให้ถ่อมตนต่อยอดหากอะไรที่เห็นว่าไม่จริงก็ใช่ว่าจะต้องยึดติดกับมันแต่สุดท้ายแล้วด้วยความที่ศาสนาเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มันดูจับต้องไม่ได้มันดูเป็นนามธรรมมันเลยเกิดสภาวะที่ทำให้อีโก้ของมนุษย์ไปยึดติดได้ง่ายมากแล้วพอมันวัดค่าไม่ได้มันพิสูจน์ไม่ได้อีโก้ยิ่งชอบเลยครับผมนับถือสิ่งนี้มันยิ่งใหญ่สำหรับผมและทุกคนควรจะมานับถือเหมือนกันโอ้โหอันนี้แหละครับของชอบอีโก้เลยมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับว่าทำไมสงครามที่มันยิ่งใหญ่ยาวนานและสูญเสียมากที่สุดมันก็หนีไม่พ้นศาสนามันยิ่งใหญ่กว่าการเมืองซะอีกครับดังนั้นบทสรุปของข้อนี้เรียบง่ายและลึกซึ้งครับสิ่งที่เป็นศาสนาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเราครับสำหรับการตื่นรู้หรือค้นพบวิถีหลุดพ้นของตนเองแต่สิ่งที่มันสำคัญมากกว่านั้นก็คือการยอมรับความแตกต่างทางความเชื่อระหว่างเพื่อนมนุษย์นั่นคือสิ่งที่สูงส่งยิ่งกว่าความเชื่อใดๆในโลกครับมันคือการยอมรับความแตกต่างนั่นเองสิ่งนี้อีโก้ไม่ชอบและอะไรที่อีโก้ไม่ชอบเนี่ยแหละครับยิ่งต้องทำและทุกท่านครับบทเรียนนี้ลึกซึ้งมากแล้วสิ่งที่ผมพูดออกไปไม่ได้เขียนสคริปต์ครับมันมาจากสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่และมาจากสิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านได้ค้นพบศักยภาพภายในและการก้าวข้ามผ่านตัวตนเดิมของตัวเองสิ่งนี้จะก่อให้เกิดวิวัฒนาการอันสูงสุดทั้งกายและจิตวิญญาณของทุกท่านครับผมขอวางบทเรียนข้อที่2ไว้เพียงเท่านี้ขออภัยครับข้อที่3เรามาดูบทเรียนข้อต่อไปครับข้อที่4 A new heaven and a new earth เมื่อสวงสวรรค์เปลี่ยนโลกทั้งใบของท่านก็จะถูกเปลี่ยนเช่นที่ผมได้กล่าวไว้ในตอนแรกครับหนทางสู่การหลุดพ้นบางท่านจะเรียกว่านิพพานบางท่านจะเรียกว่าทางรอดล้วนอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแหละครับอยู่ที่ว่าจะหาหรือไม่และท่านไม่ต้องไปหาในไกลเลยครับปัจจุบันครับมันอยู่ในตอนนี้ครับถ้าในสำนวนบ้านเราก็คือสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจใช่ไหมครับจะเป็นสวรรค์หรือจะเป็นนรกมันก็อยู่ในตัวเราทั้งสิ้นไม่ได้เกี่ยวกับสภาวะการภายนอกเลยนี่คือความหมายจริงๆที่ผมเชื่อว่ามันลึกซึ้งและอยากให้ทุกท่านทำความเข้าใจอย่างยิ่งสถานการณ์ภายนอกมันเป็นไปในแบบที่มันเป็นส่วนเราจะรู้สึกดีหรือรู้สึกแย่มันจะเป็นไปในแบบที่ตัวตนของเราเป็นครับดังนั้นตัวตนของเราจะเปลี่ยนให้เป็นสวรรค์หรือนรกก็ได้แต่ถ้าท่านสร้างสวรรค์ขึ้นมาโลกใหม่ที่เปรียบได้ดังสวงสวรรค์ก็จะเป็นไปตามตัวตนของท่านเช่นกัน A new earth ครับวินาทีนี้โลกของท่านกำลังเป็นอย่างไรตัวตนของท่านก็เป็นเช่นเดียวกันครับและถ้าท่านเปลี่ยนตัวตนโลกก็จะเปลี่ยนนั่นเองผมชอบความหมายของคำว่า A new earth มากต้องขอบคุณผู้เขียนท่านนี้นะครับผมจบเฟสแรกไว้แล้วครับคุณผู้ฟังเข้าใจอีโก้เข้าใจการยึดติดเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่อีโก้ชอบและเราจะเปลี่ยนแปลงมุมมองที่เรามีต่อโลกได้อย่างไรนี่คือพื้นฐานต่อจากนี้จะลึกกว่าเดิมครับค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันเฟสที่2ครับ Ego the current state of humanity อีโก้สถานะวิกฤตของมนุษยชาติครับเขาใช้คำนี้เลยนะครับตอนนี้อีโก้กำลังเป็นสถานะวิกฤตของมนุษยชาติเรามาเริ่มข้อแรกกัน The illusory self ตัวตนที่ลวงตาท่านอีโก้โปรดปรานสิ่งนี้มากที่สุดครับตัวฉันของฉันถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คืออีโก้จะชอบคำว่า I myself mine I am อีโก้ชอบโฟกัสที่ตัวเองครับฉันจะได้อะไรทำไมทุกคนจะต้องมาสนใจฉันอีโก้จะรีบตอบคำถามเลยครับดังนั้นอีโก้มักจะพยายามให้เราดึงดูดความสนใจหรือพยายามแผ่ซ่านโอ้อวดความสำเร็จหรือโอ้อวดตัวตนของตนเองฉันเป็นสิ่งนั้นฉันเป็นสิ่งนี้ฉันทำงานในตำแหน่งนั้นฉันทำงานในบริษัทนี้อีโก้ชอบยึดติดครับจำได้ไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายึดติดกับความเป็นตัวเองเช่นการยึดติดกับตำแหน่งการยึดติดกับหน้าที่การงานการยึดติดกับทรัพย์สินเมื่อนั้นแหละครับเรากำลังตกเป็นทาสของอีโก้โดยไม่รู้ตัว
และอย่าลืมครับเมื่อเราตกเป็นทาสของอีโก้เราจะกลายเป็นทาสของทุกๆเรื่องเลยดังนั้นระวังให้ดีเมื่อใดก็ตามที่เราพูดทำหรือคิดในสิ่งที่เกี่ยวกับตัวเองมากจนเกินไปยิ่งเราหมกมุ่นกับตนเองเราจะยิ่งโดนอีโก้ครอบงำครับพูดง่ายๆนี่คือข้อแรกและมันเป็นสถานะวิกฤตก็คือในทุกวันนี้เรามีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาและเราใช้กันในชีวิตประจำวันสิ่งนั้นชื่อว่าโซเชียลมีเดียคุณผู้ฟังสงสัยไหมครับว่าทำไมมนุษย์อย่างพวกเราถึงชอบเหลือเกินเวลาที่โพสต์อะไรไปเราได้ไลค์ได้ถูกกดแชร์ได้รับคอมเมนต์แล้วเราก็ชอบที่จะไปสังเกตมันตลอดเพราะตัวฉันอยู่ในนั้นและยิ่งตัวฉันได้รับความสนใจยิ่งมีคนมากดไลค์ยิ่งมีคนมากดแชร์อีโก้ตื่นเลยครับอีโก้ชอบมากเลยแต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นทันทีก็ต่อเมื่อเราหมกมุ่นกับการเล่นโซเชียลมีเดียเพื่อที่จะได้รับความสนใจเราจะเริ่มประกาศอวดอ้างทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราและเราก็จะกลายเป็นทาสของคำวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่รู้ตัวต้นเหตุมาจากไหนครับทุกท่านอีโก้ครับเห็นไหมครับมันเชื่อมโยงกันแทบทั้งหมดเลยเรามาดูข้อที่2อีโก้ชอบสิ่งนี้เช่นกัน The Story of the Lost Ring นี่คือเรื่องราวของคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเลนะครับในตอนนั้นคุณเอ็กฮาร์ทได้มีโอกาสไปเจอผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งอายุช่วงประมาณ40เธอกำลังเป็นโรคมะเร็งครับแล้วเธอก็ได้ใช้ชีวิตด้วยการเป็นครูเธอดูมีความสุขมากเลยจนกระทั่งเธอใช้ชีวิตอยู่ในบ้านปกติทั่วไปและคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเลก็ได้พูดคุยเธอดูเป็นอีกคนหนึ่งที่สงบแล้วก็เหมือนปล่อยวางกับชีวิตไปแล้วเพราะคนที่อยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตจะเจอสภาวะแบบนี้นะครับจนกระทั่งถึงช่วงเวลาหนึ่งแหวนของเธอหายครับและช่วงเวลานั้นเองผู้หญิงคนนี้ก็ทุกข์ระทมเลยครับเป็นคนยึดติดกับแหวนมากเธอบ่นเธอสาบส่งแล้วเธอก็คิดว่าจะต้องมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มาในบ้านนี้แล้วก็เอาแหวนนั้นไปคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเลก็สงสัยครับก่อนหน้านี้เธอดูเป็นคนที่ปล่อยวางไม่ได้ยึดติดกับอะไรแต่ทำไมเธอยังคงยึดติดกับแหวนนั้นอยู่คุณเอ็กฮาร์ท ทอลเลก็ถามไปเลยว่าเหตุผลอะไรคุณถึงให้ความสำคัญกับแหวนนี้เหลือเกินหญิงวัยกลางคนคนนั้นก็ตอบว่าแหวนนี้เป็นแหวนที่ครอบครัวของฉันให้มาฉันใส่มันทุกวี่ทุกวันแล้วถ้าหากมันหายไปฉันจะใช้ชีวิตได้อย่างไรหากเรามองในมุมมองบุคคลภายนอกมันก็เป็นแค่แหวนแต่สำหรับเธอยึดติดกับแหวนนั้นมากคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเลก็บอกว่าผมขอถามอะไรคุณสักอย่างนะครับแต่ก่อนที่จะตอบคำถามผมอยากให้คุณหาคำตอบที่มันซ่อนอยู่ในตัวคุณผมจะให้เวลาคุณคิดว่าคุณจะสามารถปล่อยวางแหวนวงนั้นได้หรือเปล่าอาจจะเป็นเร็วๆนี้หลังจากนี้หรือตอนนี้แล้วคุณจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่คุณถึงจะปล่อยวางแหวนวงนั้นไว้ได้การที่แหวนวงนั้นหายไปทำให้คุณค่าและชีวิตของคุณลดลงหรือเปล่าแล้วการที่ตัวตนของคุณถูกลดทอนลงจากแหวนวงนั้นมันใช่จุดจบของชีวิตหรือไม่หลังจากนั้นครับเธอก็มีสติครับว่าสุดท้ายแล้วก่อนหน้านี้ที่เธอโกรธมากเลยว่าแหวนวงนี้หายแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนขโมยไปแท้จริงแล้วสิ่งที่ทำให้เธอโกรธจริงๆคือการยึดติดของเธอเองแล้วหลังจากนั้นไม่นานครับผู้หญิงวัยกลางคนท่านนี้ก็เสียชีวิตแล้วก็มีการพบอีกทีว่าแหวนวงนั้นมันอยู่ใต้หมอนครับมันอยู่ใต้หมอนที่เธอนอนหลับทุกวันเลยเห็นอะไรไหมครับคุณผู้ฟังแม้แต่คนที่ดูเหมือนจะปล่อยวางที่สุดก็ยังสามารถยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างได้แม้แต่แหวนวงเล็กๆดังนั้นทุกท่านจะเห็นแล้วว่าอีโก้มันยึดติดอะไรได้ง่ายขนาดไหนอย่างแรกยึดติดกับตัวตนอย่างที่สองคือยึดติดกับสิ่งของยึดติดกับรถยึดติดกับบ้านยึดติดกับเสื้อผ้าซึ่งแน่นอนครับมันเป็นอะไรที่เอาชนะยากมากสมมุติว่าคุณผู้ฟังรักรถมากแล้วอยู่ดีๆมีคนมาขีดข่วนรถคุณก็จะรู้สึกโกรธแต่ถามจริงๆว่าเราโกรธเพราะเห็นรถเป็นรอยหรือเราโกรธเพราะอีโก้มาควบคุมเราแล้วก็ป้อนความคิดป้อนพลังงานด้านลบต่างๆนานาให้เราปั้นความคิดออกมาว่าไอ้คนที่มาทำรถเราเนี่ยมันแย่หรือทำไมเราจะต้องมาโชคร้ายอะไรแบบนี้ด้วย
มันคือเหตุผลครับว่าทำไมทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากโลกภายในของเราข้อที่3 the wanting for more ข้อนี้อีโก้ก็ชอบมากครับและเป็นอะไรที่เอาชนะได้ยากมากด้วยโดยเฉพาะทุกวันนี้ที่เราช้อปปิ้งกันได้ง่ายมากขึ้นอีโก้ชอบที่จะได้รับสิ่งต่างๆมากขึ้นโดยไม่รู้จักพอหากท่านรู้สึกไม่เคยพึงพอใจกับสิ่งที่ท่านมีความสัมพันธ์หรือแม้แต่หน้าที่การงานของท่านเลยแม้แต่วินาทีเดียวท่านกำลังโดนอีโก้ครอบงำอยู่นั่นเองตรงนี้เรามาไขความลับกันทุกวันนี้เราอาจจะมีความทุกข์ไม่ใช่เพราะว่าเราขาดแต่เป็นเพราะเรามีมากเกินไปแต่ก็รู้สึกไม่รู้จักพอเลยยิ่งมีเยอะยิ่งต้องการเยอะเคยเจอสภาวะแบบนั้นไหมครับแล้วทุกวันนี้การตลาดโลกธุรกิจหรือแม้แต่สื่อโซเชียลจะพยายามให้เราต้องการสิ่งนั้นต้องการสิ่งนี้ต้องไปไขว่คว้าสิ่งนั้นตลอดเวลาเลยและที่สำคัญคืออีโก้มันชอบครับดังนั้นวิธีแก้เลยก็คือถ้าให้แนะนำนะครับอย่าเสพโซเชียลมีเดียบ่อยฟังพอดแคสต์ดีๆอันนี้ไม่ว่ากันครับแนะนำช่อง The Library นะครับแล้วก็การเขาเรียกว่ารู้จักพอกับสิ่งของที่ตนเองมีในช่วงแรกๆมันอาจจะยากนิดนึงครับโดยเฉพาะสายช้อปปิ้งแต่เมื่อฝึกไปเรื่อยๆอีโก้มันจะสงบลงครับแล้วหากอันนี้เปรียบเสมือนตัวตนแท้จริงนะครับกับอันนี้คือตัวตนที่ปรุงแต่งหากอีโก้มันลดลงทั้งสองตัวตนจะอยู่ในจุดเดียวกันนั่นแหละครับ normal state จิตเดิมแท้นั่นเองเรามาดูข้อที่4ครับ the wanting for own อีโก้ชอบมากๆเวลาที่มันรู้สึกว่ามันได้เป็นเจ้าของบางสิ่งบางอย่างมันจึงเป็นเหตุผลครับว่าทำไมมนุษย์ชอบเหลือเกินเวลาที่บอกว่าฉันเป็นเจ้าของบริษัทนี้ฉันเป็นเจ้าของสิ่งนั้นฉันเป็นเจ้าของรถคันนี้ฉันครอบครองสิ่งนี้บริบทดังกล่าวคือสิ่งที่อีโก้โปรดปรานครับดังนั้นวิธีเอาชนะก็คืออย่ายึดติดกับสิ่งของนั่นเองครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของยิ่งสิ่งนั้นมันมีมูลค่าสูงมากเท่าไหร่อีโก้มันจะยิ่งสั่งให้เรารู้สึกภาคภูมิใจกับสิ่งนั้นมากเท่านั้นจนกระทั่งวันหนึ่งเราต้องสูญเสียมันไปนั่นแหละครับเราถึงจะได้สตินั่นเองหากคุณผู้ฟังเห็นใครก็ตามที่ชอบอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของสิ่งนั้นเป็นเจ้าของสิ่งนี้ตัวเขาไม่ได้อ้างครับแต่อีโก้ของเขาต่างหากที่กำลังปรากฏออกมาเห็นใจเขาครับข้อที่5 the unwanting for now สภาวะของการอยู่กับปัจจุบันคือสิ่งที่อีโก้กลัวและเกลียดมากที่สุดคุณผู้ฟังยังจำข้อแรกได้ไหมครับอีโก้ชอบที่จะยึดถือในตัวตนชอบที่จะบอกว่าตัวเราเป็นใครชื่ออะไรมาจากไหนมีความฝันอะไรมีหน้าที่การงานอะไรอีโก้จะชอบยึดติดแต่การอยู่กับปัจจุบันครับมันไม่สามารถยึดติดได้ผมยึดถือว่าตัวผมเป็นผู้ประกอบการอดีตของผมเป็นผู้ประกอบการแต่ปัจจุบันนี้ผมก็คือผมครับส่วนอนาคตอีโก้ก็ชอบว่าเฮ้ยเราจะต้องทำสิ่งนั้นเราจะต้องทำสิ่งนี้เพื่อให้ความเป็นผู้ประกอบการในอดีตมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปอีกอีโก้มันเลยชอบครับที่จะพาให้เราไปยึดถือกับอดีตและอนาคตแต่พอเป็นปัจจุบันเท่านั้นแหละครับคุณผู้ฟังครับลองทำตามนี้นะครับอยู่กับลมหายใจของท่านครับแล้วสัมผัสอุณหภูมิที่มันเข้าออกผ่านจมูกของท่านช่วงเวลานั้นท่านไม่ได้คิดถึงอดีตท่านไม่ได้คิดถึงอนาคตท่านไม่ได้คิดถึงตัวท่านเองและเมื่อท่านไม่ได้คิดถึงในสิ่งใดอีโก้มันก็มาจับตัวท่านไม่ได้ครับลึกซึ้งไหมครับตรงนี้แหละครับสภาวะของการปัจจุบันคือหนทางสู่การหลุดพ้นแรกครับแน่นอนว่าบางช่วงเวลามันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ยากที่สุดเท่าที่ท่านจะนึกออกแต่อันนี้คือพื้นฐานคิดอะไรไม่ออกอยู่กับลมหายใจคิดอะไรไม่ออกอยู่กับเสียงรอบตัวในช่วงเวลานั้นคิดอะไรไม่ออกลองทายตัวเองดูว่ามือของเราตอนนี้อยู่ที่ไหนหัวใจของเรากำลังเต้นเร็วหรือช้าอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นครับต่อไปครับเฟสที่3 the core of ego and the pain body ข้อนี้ผมชอบมากผู้ที่เป็นทาสของอีโก้จะต้องเจอสภาวะเหล่านี้ข้อแรก villain victim lover ผู้ที่เป็นทาสของอีโก้ผู้นั้นจะทำตัวเป็นเหยื่อหรือมักจะสร้างปัญหาให้แก่ผู้อื่นเพราะอีโก้มันต้องการความสนใจครับขอให้เข้าใจว่าหากมีใครมักสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นมีใครก็ตามที่ชอบเรียกร้องความสนใจจนคุณรู้สึกรำคาญพวกเขาไม่ได้ทำครับ
แต่อีโก้ของเขาสั่งให้พวกเขาทำและเขาไม่รู้ตัวนั่นเองขอให้ทุกท่านเห็นใจพวกเขาหรือบางทีเราก็เป็นคนนั้นเสียเองอีโก้ของเราครับข้อที่2 happiness role vs true happiness ผู้ที่เป็นทาสของอีโก้จะใช้สถานะและตำแหน่งเป็นสิ่งยืนยันความภาคภูมิใจใครที่ชอบโอ้อวดตำแหน่งโอ้อวดหน้าที่การงานอันสูงส่งของตนเองมันคือภาพสะท้อนว่าเขายังไม่สามารถหลุดพ้นจากอีโก้ของเขาได้ซึ่งความผิดไม่ใช่ของพวกเขาครับแต่อีโก้สั่งให้พวกเขาทำและเขายังไม่รู้ตัวมีเรื่องเล่าหนึ่งครับที่ว่าการเอาชนะอีโก้มันท้าทายพอสมควรเลยการละครั้งหนึ่งนะครับเป็นเรื่องเล่าของปรัชญาเซนมีพระผู้หนึ่งครับกำลังไปในงานพิธีที่เจ้าภาพเป็นคนใหญ่คนโตมากเป็นผู้นำประเทศเลยแล้วพระผู้นั้นก็จะต้องเป็นผู้นำพิธีนะครับพระผู้นั้นสังเกตได้อย่างหนึ่งเขาเคยผ่านประสบการณ์เคยผ่านพิธีมานับร้อยนับพันแต่พิธีนี้คือพิธีที่อาจจะยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาระหว่างที่พระท่านนี้กำลังยืนรอเจ้าภาพขับรถมาครับมือเขาเหงื่อออกแล้วเขาก็สงสัยว่าเฮ้ยปกติไม่เคยตื่นเต้นหรือประหม่าอะไรขนาดนี้ทำไมมือเหงื่อออกเขาก็เริ่มกลับมาอยู่กับจิตใจตัวเองแล้วก็ค้นพบว่าเขารู้สึกตื่นเต้นที่เจ้าภาพที่เป็นผู้นำของประเทศมางานนี้เขาก็เลยลงลึกไปอีกแล้วก็มารู้ตัวว่าแท้จริงแล้วเขายังถูกสถานะหรือตำแหน่งทางสังคมมาครอบงำอยู่หลังจากนั้นครับสิ่งที่พระรูปนี้ทำก็คือออกจากวัดแล้วก็ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์ท่านอื่นจนกระทั่งพระท่านนี้ครับเชี่ยวชาญแล้วก็หลุดพ้นจากมายาสถานะทางสังคมได้เขาจึงกลับมาเป็นพระอาจารย์ใหม่นี่คือสิ่งที่กำลังบอกเราว่าการหลุดพ้นหรือการไม่ยึดติดกับสถานะทางสังคมไม่ใช่เรื่องง่ายครับถ้าจะทำต้องฝึกแล้วของแบบนี้ฝึกกันเป็น10 ปีนะครับเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับสภาวะภายในของจิตใจเราเวลาคุณผู้ฟังเจอคนใหญ่คนโตเจอหัวหน้าใหญ่เจอประธานบริหารแน่นอนครับเราก็จะรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกประหม่ารู้สึกเขาเรียกว่าเกรงเพราะความเป็นสถานะทางสังคมมีอิทธิพลกับอีโก้ของเราและอีโก้ของเรามันก็ชอบยึดติดจนกระทั่งวันหนึ่งเราได้เป็นผู้นำเราได้เป็นคนที่มีหน้าที่ตำแหน่งเราก็อาจจะใช้อำนาจนั้นในการควบคุมผู้อื่นไม่ว่าจะด้วยทางที่ดีหรือทางที่แย่อีโก้มันก็ชอบเหลือเกินในการที่เราได้มีอำนาจนั่นเองดังนั้นครับคนที่เป็นทาสของอีโก้จะไม่หลุดพ้นสิ่งนี้หากท่านอยากหลุดพ้นจากอีโก้ท่านจะต้องเอาชนะสภาวะความเกรงกลัวสถานะทางสังคมให้ได้ครับพูดง่ายๆนะครับจงปฏิบัติกับผู้อื่นด้วยความเท่าเทียมไม่ว่าเขาจะเป็นยาจกหรือราชาจงปฏิบัติกับพวกเขาด้วยการให้เกียรติเท่ากันเสมอนั่นแหละครับคือสิ่งที่จะบอกท่านได้อย่างชัดเจนว่าท่านหลุดพ้นจากอีโก้ตัวนี้แล้วตัวที่3ครับ parenthood role vs function ผู้ใหญ่ที่เป็นทาสของอีโก้จะใช้อำนาจทางกายภาพข่มเหงผู้น้อยครับข้อนี้จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่เจ็บปวดแต่มันจริงครับผู้ใหญ่กับเด็กสิ่งที่แตกต่างและเห็นได้ชัดก็คือกายภาพร่างกายความแข็งแกร่งทางกายตอนเป็นเด็กเราจะรู้สึกต่ำต้อยที่ร่างกายของเราไม่สามารถทำให้เราทำในสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำได้แต่เมื่อผู้ใหญ่เขาสามารถทำได้เขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีหน้าที่ที่จะดูแลเด็กแต่คำว่าหน้าที่ที่จะดูแลเด็กอาจมาในรูปแบบการบังคับการตำหนิการด่าหรือการส่งความโกรธเคืองให้กับเด็กคนนั้นแล้วมันเป็นสิ่งที่สะท้อนความเป็นอีโก้ของมนุษย์ได้มากครับคุณผู้ฟังเคยเจอรุ่นพี่หรือบางทีอาจจะเป็นผู้ปกครองของเราที่มักจะใช้อำนาจทางเขาเรียกว่าอำนาจทางกายภาพตรงนี้มาข่มเหงเรามาบังคับเรามาคาดหวังให้เราทำในสิ่งที่เราเองก็ไม่ได้ต้องการไหมครับเขาไม่ได้ผิดครับอีโก้สั่งให้เขาทำอีโก้ครับดังนั้นขอให้เข้าใจพวกเขาครับเพราะถ้าคนไม่ได้ฝึกที่จะเท่าทันสิ่งนี้ยังไงเขาก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้แต่ตอนนี้ท่านรู้แล้วท่านกำลังฝึกที่จะหลุดจากการเป็นทาสของอีโก้หรือบางท่านอาจจะหลุดออกมาแล้วก็ได้
เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเวลาเจอเด็กเราสามารถปฏิบัติกับเขาราวกับว่าเขาอยู่ในสถานะเดียวกับเราได้หรือไม่สมมุติผมเป็นประธานใหญ่แล้วมีผู้ร่วมงานที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาถ้าผมไม่สามารถปฏิบัติกับเขาในฐานะคนเหมือนกันได้ก็เท่ากับว่าผมยังเป็นทาสของอีโก้อยู่นั่นเองแต่ถ้าคุณผู้ฟังเป็นประธานใหญ่แล้วสามารถปฏิบัติกับผู้ร่วมงานไปจนถึงทุกคนในสังคมด้วยความเท่าเทียมกันราวกับว่าเขาเป็นแขกในบ้านในเรือนของท่านหลุดจากอีโก้แล้วครับนี่คือตัวที่3ทีนี้ต่อไปครับเป็นเฟสที่4เป็นเฟสสุดท้ายแล้วครับ breaking your ego ต่อไปนี้จะเป็นกลยุทธ์เป็นวิธีที่จะทำให้ท่านหลุดพ้นจากอีโก้และมันคืออิสรภาพอันแท้จริงครับท่านจะไม่เครียดจากสภาวะการภายนอกท่านจะไม่โกรธเวลามีใครมาทำอะไรไม่พอใจท่านจะรู้สึกปล่อยวางเป็นในยามที่ต้องเจอเรื่องที่ผิดหวังต่อไปนี้คือวิธีนั้นครับแล้วมันแพงมากๆข้อแรกครับ present การมีอยู่ในตอนนี้วินาทีนี้คือการอยู่กับปัจจุบันซึ่งสิ่งนี้นั่นเองคือหนทางแรกในการเอาชนะอีโก้ลมหายใจของท่านเข้าและออกร่างกายของท่านมีตรงไหนที่รู้สึกไม่สบายหรือตรงไหนที่รู้สึกผ่อนคลายบ้างหรือเปล่าเสียงที่อยู่รอบๆตัวท่านเป็นอย่างไรอันนี้เป็นวิธีแบบคลาสสิกครับอยู่กับปัจจุบันวิธีที่2 as without so within เมื่อใดก็ตามที่รู้สึกยุ่งเหยิงหรือกำลังโดนสภาวะภายนอกเข้ามาควบคุมยกเลิกการทำงานทั้งหมดครับกลับมาอยู่ในโลกภายในผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับความโกรธผมชอบเรื่องราวนี้มากจากตำราแองเกอร์นะครับลองเปรียบเทียบแบบนี้ความโกรธเปรียบเสมือนดั่งไฟใช่ไหมครับที่มันร้อนรุ่มอยู่ในใจแล้วมันก็เผาทุกอย่างเลยสมมุติคุณผู้ฟังอยู่บ้านหนึ่งเป็นบ้านที่ท่านรักมากแล้วเผอิญครับมีใครหน้าไหนก็ไม่รู้เอาไฟมาจุดบ้านท่านแล้วบ้านของท่านไฟไหม้สิ่งแรกที่ท่านทำคืออะไรระหว่าง 1. หาน้ำหรืออุปกรณ์มาดับไฟกับ 2. วิ่งไล่จับคนมาเอาไฟมาลนบ้านท่านจะทำอะไรก่อนกันผมเชื่อว่าเกือบ 100% ครับยังไงก็ต้องดับไฟก่อนเพราะถ้าเราไปจับโจรแล้วปล่อยให้บ้านไฟไหม้มันจะไม่เหลืออะไรเลยนั่นเองเวลาที่ท่านโกรธท่านก็ต้องทำแบบนี้ครับสมมติมีใครมาทำให้คุณผู้ฟังโกรธหงุดหงิดสิ่งแรกที่ท่านต้องทำไม่ใช่การไปตำหนิหรือการไปไล่จับเขาครับแต่หันกลับมาดับไฟในสวรรค์ของท่านเสียก่อนนี่คือบทเรียนที่แพงที่สุดเท่าที่ผมจะให้คุณผู้ฟังได้แล้วนะครับสำหรับพาร์ทนี้ดับไฟในตัวท่านก่อนครับนี่คือวิธีที่2หากท่านรู้สิ่งนี้ครับท่านจะไม่กลายเป็นทาสของความโกรธอีกเลยความโกรธไม่ใช่เรื่องผิดครับแต่การตอบสนองด้วยความโกรธต่างหากนั่นแหละครับปัญหาข้อที่3 no televisions no news แนะนำง่ายๆนะครับอย่าดูข่าวครับแล้วก็อย่าดูทีวีข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะพูดได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ครับคุณผู้ฟังทั้งทีวีโซเชียลมีเดียท่านเปิดเข้าไปยังไงมนุษย์ก็เสพติดข่าวร้ายได้ง่ายกว่าข่าวดีและแน่นอนว่าหากเรามาลองพินิจพิเคราะห์ดูดีๆแม้แต่ข่าวที่บอกว่าตัวเองเป็นข่าวน้ำดีก็ยังชอบส่งข่าวร้ายมาให้เราเสพมาให้เราดูเพราะอะไรครับมันกระตุ้นยอดวิวมันกระตุ้นยอด engage มันกระตุ้นรายได้ของพวกเขาถึงแม้มันจะทำให้พวกเรามีสภาวะทางจิตที่ตกต่ำลงก็ตามเลยแนะนำสั้นๆครับข่าวใดๆก็ตามถ้ามันสำคัญมากพอเดี๋ยวท่านจะรู้ได้เองโดยที่ท่านไม่ต้องดูโซเชียลมีเดียเลยไม่ต้องดูทีวีเลยและทุกท่านเชื่อไหมครับว่าในฝั่งตะวันตกนะครับใช้เวลาเกือบ15 ปีรวมๆกันในการนั่งดูทีวีแล้วลองคิดดูสิครับว่าพวกเขาโดนโปรแกรมอะไรไปบ้างสิ่งนี้น่าเห็นใจมากนะครับและตอนนี้ท่านรู้แล้วผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ดูข่าวมานานมากเลยครับคืออย่างมากเลยก็คือเห็นมันผ่านตาแล้วก็รีบปัดป่านเท่านั้นเลยครับข้อที่4 the breath ในยามที่ท่านต้องการที่จะอยู่กับปัจจุบันสิ่งที่อยู่ติดตัวของท่านและมันไร้รูปร่างมันเชฟพลังชีวิตของท่านก็คือลมหายใจครับ
ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Breath ครับลมหายใจมหัศจรรย์เดี๋ยวอีกหน่อยก็อาจจะมีโอกาสได้เรียนรู้หนังสือเล่มนี้กันแต่ลมหายใจเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากครับมันมีการหายใจหลายรูปแบบมากแล้วมันจะมีบางรูปแบบที่สามารถเขาเรียกว่าผ่อนคลายระบบประสาทของเราได้หายใจแบบทูโมหายใจแบบซามูไรที่ห้ามมีเสียงแล้วให้ใบไม้อยู่นิ่งการหายใจแต่ละแบบล้วนก่อให้เกิดการอยู่กับปัจจุบันซึ่งเป็นสภาวะอันศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิตครับดังนั้นถ้าทุกท่านคิดอะไรไม่ออกกำลังรู้สึกยุ่งเหยิงกำลังรู้สึกกระวนกระวายหรือไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่กับลมหายใจของท่านแล้วอีโก้มันจะค่อยๆสลายไปครับต่อไปครับข้อที่5 break your addiction สิ่งใดก็ตามที่ท่านกำลังเสพติดหรือยึดติดมันคือสิ่งที่อีโก้ชอบดังนั้นขั้วตรงข้ามของสิ่งนี้ก็คือการไม่ยึดติดหรือการไม่เสพติดเสพติดแอลกอฮอล์เสพติดน้ำตาลเสพติดอาหารเสพติดสิ่งของสิ่งนี้คือสิ่งที่อีโก้สั่งให้เราทำการไม่เสพติดหรือการมองว่ามันก็เป็นแค่ของวันหนึ่งมันก็จะต้องพังนั่นแหละครับคือช่วงเวลาที่ท่านกำลังค่อยๆแยกตัวออกมาจากเจ้าอีโก้ลองทำดูครับแม้แต่หนังสือเล่มนี้สมมติถ้าหนังสือเล่มนี้ขาดมันก็แค่ขาดสิ่งที่ผมทำได้ก็แค่หาซื้อใหม่ผมไม่จำเป็นจะต้องไปยึดติดกับสิ่งของเลยข้อที่6 inner body awareness การกลับมาอยู่ในเขาเรียกว่าภายในร่างกายของตัวเองถ้าอิงตามวิทยาศาสตร์นะครับสมองของเรามันไม่ได้มีแค่บนหัวครับมันยังมีตรงท้องมันยังมีส่วนเผลอๆตรงหัวใจก็ยังมีนะครับซึ่งทุกท่านสังเกตไหมครับเวลาโกรธทำไมมันมวนท้องจังเลยเวลาเครียดทำไมมันแน่นหน้าอกจังเลยช่วงเวลานั้นแหละครับขอให้คุณผู้ฟังลองฝึกตัวเองดูกลับมารับรู้ความรู้สึกนั้นทำไมในท้องมันมวนจังเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะเราโกรธอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยหรือหัวใจกำลังเต้นแรงอยู่กับโลกข้างในครับแล้วเมื่ออยู่ไปสักพักหนึ่งมันจะค่อยๆสลายไปเองโดยที่ท่านไม่ได้ตอบสนองอะไรเลยแต่ถ้าสมมติผมโกรธแล้วนอกจากผมจะไม่อยู่กับ inner body ผมยังเอาความโกรธแผ่ขยายไปให้คนอื่นด้วยอาจจะทำอะไรไม่ดีกับพวกเขาพูดจาไม่ดีกับพวกเขาบ้างทุกท่านลองคิดดูสิครับว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นกับผมเยอะขนาดไหนจริงไหมครับดังนั้นครับเวลาที่ท่านต้องการอยู่กับความสงบต้องการหลุดพ้นจากอีโก้กลับมาสัมผัสร่างกายตัวเองครับมันคือการเข้าถึงสภาวะจิตเดิมแท้โดยที่ท่านไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวข้อที่7 Can you hear the mountain stream ต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวจากเซนนะครับมีเด็กคนหนึ่งครับได้ถามพระอาจารย์ว่าท่านอาจารย์หากผมต้องการเข้าถึงเซนเนี่ยผมจะต้องทำอย่างไรพระอาจารย์ก็บอกสั้นๆตอนนี้เธอลองฟังเสียงรอบๆดูเธอได้ยินเสียงแม่น้ำเสียงสายลมรอบๆภูเขาแห่งนี้หรือเปล่าเด็กคนนั้นก็ตอบยังไม่ค่อยได้ยินเลยครับพระอาจารย์ก็บอกงั้นเธอลองสงบนิ่งให้มากกว่านี้สิแล้วลองตั้งใจฟังเสียงนั้นดูเด็กคนนั้นก็ฟังครับมีเสียงลมมีเสียงน้ำมีเสียงก้อนหินหล่นกระทบกันมาจากหน้าผาเด็กคนนั้นตื่นออกมาแล้วก็บอกว่าผมได้ยินแล้วครับท่านอาจารย์ก็บอกว่านั่นแหละเซนตามเสียงนั้นไปแล้วเดี๋ยวเธอจะเข้าถึงมันเองเท่านั้นเลยครับผมว่าการฟังเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์นะครับการฟังเสียงรอบๆตัวถึงแม้อยู่ท่ามกลางผู้คนเราก็ยังสามารถได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่างได้เสียงเล็ดลอดจากสายลมเสียงผู้คนคุยกันมันก็คือสภาวะของการอยู่กับปัจจุบันและมันจะทำให้เราหลุดออกมาจากอีโก้มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับและข้อที่8ข้อสุดท้ายครับ stillness จงสงบนิ่งครับเท่านั้นเลยครับในยามโกรธอย่าพูดอะไรในยามอิจฉาจงสงบนิ่งในยามโลภจงสงบนิ่งในยามตะกละจงสงบนิ่งในยามที่ขี้เกียจจงสงบนิ่งแล้วปล่อยให้ร่างกายได้ฟื้นฟูตัวมันเองลองทำตามนี้ดูครับ stillness is the key ความเงียบสงบคือกุญแจเดียวที่ท่านต้องการต่อไปนี้จะเป็นแถมแล้วกันนะครับจากหนังสือเล่มนี้นี่ก็เป็นบทเรียนที่ถ้าคุณผู้ฟังเอาไปใช้ท่านจะค้นพบอิสรภาพและมันไม่ได้อยู่ในไกลเลยครับอยู่ในตัวเราเองต่อไปนี้คือ3นิสัยที่จะทำให้เราได้เกณฑ์ level of conscious แปลเป็นไทยก็คือยกระดับจิตสำนึกของตนเองได้
3 พฤติกรรมนี้ครับ3นิสัยนี้ลองทำตามดู อย่างแรกก็คือ acceptance การยอมรับ การยอมรับในทุกประสบการณ์ของชีวิตคือพฤติกรรมที่จะทำให้เราได้รับระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้นยกตัวอย่างเช่นผมกำลังขับรถไปต่างจังหวัดแล้วเผอิญรถยางแตกผมจะต้องลงมาปะยางใช่ไหมครับผมจะสามารถตอบสนองได้2ทางเลือกแรกครับโอ้โหบ่นด่าสภาพอากาศด่ายี่ห้อรถด่าคนรอบข้างด่าไปหมดเลยพร่ำบ่นแล้วก็เปลี่ยนยางด้วยอารมณ์โทสะกับทางเลือกที่2ยางแตกไม่เป็นไรเปลี่ยนก็ได้สภาวะที่2คือการ acceptance ครับผมไม่ได้อยากให้รถยางแตกแน่ๆแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็แค่เปลี่ยนก็เปลี่ยนทีนี้ครับคุณผู้ฟังสิ่งนี้เอาไปใช้ได้กับทุกสถานการณ์ในชีวิตนะครับเมื่อเกิดอะไรก็ตามที่มันขัดข้องหรือหลุดออกนอกแผนแน่นอนว่าท่านไม่ต้องการให้ปัญหาเหล่านั้นมันเกิดขึ้นแต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วบ่อยครั้งมันมักจะมาโดยที่ไม่รู้ตัว acceptance ครับamorphatic นั่นเองยอมรับโชคชะตาของท่านข้อที่2 enjoyment ดื่มด่ำในช่วงเวลาที่ทำในสิ่งนั้นอยู่ตอนนี้คุณผู้ฟังคลิปนี้อยู่บางท่านอาจจะฟังไปด้วยกินอะไรไปด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าสรุปทำอะไรกันแน่ทีนี้ขอลองให้ฝึกดูครับลอง enjoy ในโมเมนต์ที่ท่านกำลังทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ถ้าท่านกิน enjoy กับการกินถ้าท่านขับรถ enjoy กับการขับรถแล้วก็ทิวทัศน์รอบๆตัวถ้าท่าน enjoy กับการเรียนรู้ตั้งใจฟังดื่มด่ำน้ำเสียงของผมความรู้ที่พวกเราได้รวบรวมและก็ถ่ายทอดมาให้ท่านดื่มด่ำกับช่วงเวลาปัจจุบันได้เลยท่านมีความสุขเลยโดยที่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว enjoyment ครับยิ่ง enjoy กับสิ่งรอบๆตัวได้มากเท่าไหร่ระดับจิตสำนึกก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นและเมื่อ heaven เปลี่ยนท่านได้สร้างสวงสวรรค์ขึ้นมาในตัวเองโลกทั้งใบมันก็จะเปลี่ยนและตัวที่3ครับ enthusiasm ความกระตือรือร้นข้อนี้เป็นข้อที่ผมรู้สึกว้าวมากว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ความกระตือรือร้นคือการทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความหลงไหลแล้วก็ความมุ่งมั่นครับคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่อยากให้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความกระตือรือร้นโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความมุ่งมั่นและเจ้าความกระตือรือร้นนี้ไม่ใช่ความยุ่งเหยิงไม่ใช่ความกระทำแบบมุทะลุหรือหุนหันพลันแล่นไม่เลยครับการทำแบบมุทะลุคือการรีบเร่งให้มันจบแต่การกระตือรือร้นคือการทำด้วยความมุ่งมั่นและก็ใส่ใจกับกระบวนการพร้อมทั้งปรารถนาถึงผลลัพธ์แต่ก็ไม่ได้ยึดติดกับมัน3นิสัยนี้ครับจะทำให้ท่านได้ conscious level หรือจิตสำนึกในระดับที่สูงมากขึ้นนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ A New Earth ที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับเป็นอีกเล่มหนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครบางคนไปก็ได้ณวินาทีนี้ครับและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งและเข้าถึงการพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้เรามีพรีเมียมคอนเทนต์ให้กับทุกท่านครับเพื่อทุกท่านในที่อย่างนั้นครับมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองตำราจิตวิทยาที่บางวิชาบางคัมภีร์ผมไม่สามารถเอามาพูดออกสื่อได้ครับ1มันลึกกับ2มันดาร์กครับเท่านั้นเลยครับแต่แน่นอนครับในที่อย่างนั้นผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านคือคนที่มั่นใจที่จะพัฒนาตัวเองและมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จขอเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของทุกท่านยินดีต้อนรับครับทุกท่านสามารถเรียนรู้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ได้ทั้งเว็บไซต์ www.librarylearn.com หรือจะกดปุ่มจอยข้างล่างก็ได้นะครับและก่อนที่จะจากไปครับผมจะมีคำขอบคุณอยากจะมอบให้แก่คุณผู้ฟังทุกท่านขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับหนังสือเล่มนี้ไปใช้กับการพัฒนาตัวเองนี่คือหนังสือเล่มแรกที่พวกเราได้รวบรวมและก็เรียบเรียงขึ้นมาภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับที่พิมพ์ออกมาไม่ถึงเดือนขายหมดแล้วเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับขอขอบคุณคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะพยายามพิมพ์ออกมาเพิ่มนะครับตอนนี้กำลังทยอยส่งไปให้ร้านหนังสือผมเชื่อว่าวินาทีที่คลิปนี้ออกหนังสือเล่มนี้น่าจะไปอยู่ในร้านหนังสือแล้วสามารถซื้อได้ตามร้านหนังสือใกล้บ้านของท่านหรือจะซื้อผ่าน The Library Shop เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างเช่นกันครับนี่คือตำราการพัฒนาตัวเองที่ใช้ได้ตลอดชีวิตพวกเราทำออกมาเพื่อทุกท่านครับและนั่นคือเหตุผลที่เรามาเรียนรู้กันในวันนี้และแน่นอนครับวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library เลยและตัวผมไลออน ยุวสินขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนเพราะการเรียนรู้จะทำให้คนเป็นอิสระขอให้จักรวาลคุ้มครองครับสวัสดีครับนี่คือวิชาที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเราจะมอบให้แก่ท่าน
มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ตั้งแต่ระดับกายภาพไปจนถึงจิตวิญญาณหากทุกท่านสามารถทำให้3องค์ประกอบนี้มีพลังงานที่สูงได้ความเป็นไปได้ใหม่จะเกิดครับและทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแล้วการเรียนรู้และการศึกษาคือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพในชีวิตด้วยสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการด้วยการศึกษาเราจะสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบนี่คือเหตุผลที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในคลาสออนไลน์นะครับ The Mastermind of Millionaire จิตวิทยาความสำเร็จสู่สมองมิลล้านสำหรับคอร์สนะครับวันเสาร์ที่19ตุลาคมและวันที่26ตุลาคมเริ่มคอร์ส 19:09 น.ครับและเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระทุกท่านเชื่อไหมครับว่าท่านสามารถทำให้สุขภาพดีไปจนถึงระดับจิตวิญญาณได้เพียงแค่ทำให้สมองและลำไส้เชื่อมต่อกันทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวของ gut feeling ไหมครับที่เป็นสัญชาตญาณที่มันมาจากในท้องของเราซึ่งจากการศึกษาวิจัยค้นพบแล้วว่าลำไส้เป็นสมองที่2ของมนุษย์หรือ gut brain axis ครับทั้งสารแห่งความสุขอย่างเซโรโทนินก็ถูกผลิตในลำไส้ถึง 95% และสารอย่างโดพามีนก็ยังถูกผลิตในลำไส้อีก 50% หากท่านดูแลสมองและลำไส้เป็นอย่างดีร่างกายจะตอบแทนท่านด้วย gut feeling ที่เที่ยงตรงและทุกท่านลองคิดดูสิครับหากท่านดูแลสุขภาพลำไส้ดีชีวิตจะดีขนาดไหนหากสมองที่2หรือ gut brain axis ของท่านได้รับการดูแลจิตวิญญาณของท่านก็จะดีตามไปด้วย Amio Manifest อาหารเสริมบำรุงสมองและลำไส้ด้วยสูตรของ Spiritual Science หรือวิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณที่จะทำให้ลำไส้คลื่นสมองและจิตวิญญาณของท่านรวมเป็นหนึ่งเดียวกันทุกท่านสามารถดูรายละเอียดที่ description ได้ครับหรือ line @amyours.bkk